สอบความแข็งแกร่งของลูกกูไม่เสียแรงสกุลักเตรียมตัวไว้ทุกคนขอแผลลูกกูที่เราแล้วกูจะพาออกสุดต้นจะแดงขานบริวารพระสมุทรจะอิ่มเอมแล้วก็มึงไหว้บอดเหรอข้ารู้ข้าเห็นดวงดาวบอกข้าทะเลจะแดงขานบริวารพระสมุทรจะอิ่มตามึงบอดตรวจสอบถึงดาวกลางวันจากสัมผัสสมุทรต้องเชื่อตาไม่เชื่ออะไรทักทายเยอะเอาดีๆกันมันด้วยมีพ่อเจ้าของเรามีพ่อมีข้าอยู่กับเพชรคนที่หมด
เราเรียนอะไรกันนะไม่ต้องห่วงพี่น้องข้าทุกคนแผลแค่นี้มันไม่ทำให้ข้าตายแล้วทำแผลที่ของสำคัญก็หายแล้วงานเลี้ยงฉลองในคืนนี้เป็นอะไรล้มเลิกเหรอข้ารู้ข้าเห็นดวงดาวบอกข้าหมดแล้วไม่รู้อะไรกันนี่เราไม่ทันข้าบอกไม่ได้หรอกดวงดาวจะเป็นผู้ที่โชคชะตาหลงฟังนานเอาละไอ้ทำเห็นเลิกวุ่นวายทุกทีทุกคนฟังคืนนี้จัดงานฉลองชัยชนะของเราให้ยิ่งใหญ่เพื่อรับขวัญลูกชายทั้งสองของข้าสนุกให้เต็มที่ไว้พวกเรามากเลยมากโอ้ยนี่แหละข้าคิดว่าวันนี้ข้าจะไปเกาะสลับเพื่อนที่บ้านจะพาข้าดีจ่าอื่นนั่นเหรอทุกอย่างที่ข้าทำลงไปอ่ะก็แค่ในการให้ใครบริการเองแล้วข้ารักเองเหมือนน้องแต่ข้ารักที่ข้าเหมือนผัวเมียเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรเพราะเมื่อทุกคนไปเกาะนี่เนี่ยเป็นคนที่เกาะเมืองต้องการตัววันไหนกดเมืองมาที่เกาะนี้ทุกคนก็ต้องพัดพลาดจากกันแม่ก่อนนั้นจะมาถึงเนี่ยเราก็เป็นผัวเมียกันนานแล้วข้าไม่รู้จะพูดยังไงเองถึงจะเข้าใจข้าไม่อยากเป็นผัวเองรู้ไหมกลับไปนอนสักพักติดแผลจะแผลอีกแล้วนี่เราต้องหยุดแสวงหาท่อนอีกนานนั่นเนี่ยจะไปหยุดมันทำไมนี่ข้าทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่แทนข้าได้แล้วใครจะปล่อยมันไปด้วยกันอีกเที่ยวหลังจากนั้น
แล้วจะผลักกันออกเดียวอ่ะนั่งสิครับจักรพรรดิสมุทรวิทยาเลยครับมีเรื่องทุกข์ใจที่ให้คนไปตามมันเลยจักรพรรดิสมุทรกังวลใจห่วงใยไอ้พวกออกตัวแหวงหาโชคอยากรู้ไอ้จักรพรรดิสมุทรกับผลของกูมันเป็นยังไงบริวารของจักรพรรดิสมุทรออกแสวงหาโชคแห่งนี้ต้องบริเป็นเหยื่อบริวารพระสมุทรของพระลูกกูล่ะพระลูกทั้งคู่บารมีไม่มีใครพลาดแพ้เหยื่อมันมีกำลังและอาวุธจับได้ของดีมีค่าจับใจจะมีมาสู่ก่อมีเดี๋ยวตัวปากห้อยกับพูจักรพรรดิก็ย่อมรู้ดวงดาวไม่เคยทำให้ข้าทำนายผิดพลาดหรอกจำไว้นะถ้าได้ศัตรูเมียขึ้นมาอยู่บนเกาะนี้จะมีแต่หายนะเชื่อเชิญนะคะใช่แต่มันจะร้องหน่อยสิพวกเราอยากสนุกด้วยไม่ไหวค่ะร้อนจะตายมีเรือสินค้าอยู่ข้างหน้าลำเรือสลับมาเฮ้ยเรือไปเรือลงเรือตัวพวกเราเอาล้อเกี่ยว
ดีมากเคยบอกทุกคนแล้วไม่จะไปแล้วนะตับตัวนี้ที่มีใครเผาพันขามันหมดอย่าเอาขึ้นมาบนโต๊ะนี่นะนี่มันน่าเหมือนมันฆ่ามาแล้วมันไปทำให้ผมได้ข้อดีเต็มตาหน่อยทีละเรียบร้อยไอ้ขวดไอ้ข้างไอ้แหลมไอ้หมอกอาทีนี้แจกให้มันคนละ3 ดอกมือตกแล้วทำเยอะเลย
นี่มันเป็นใครมาจากไหนไม่ใช่อะไรไม่เชื่อเกาะคือมันเป็นยุคแต่ย้อนไปที่ชายหาดเลยพูดที่แต่ว่าผมเคยสั่งทุกคนละห้ามนำศัตรูเมียขึ้นมาบนเกาะนี้ขึ้นไปยุทธามาข้าเสียชีวิตไปติดเพื่อนเป็นข้อห้ามของกูเอามันไปตัดหัวถ้าแต่กระพัดสมุดจะตัดหัวมาไล่มาเป็นตัดตัวเมียมาจากที่อื่นจะตัดหัวอีโฉมด้วยทำมาพร้อมๆกันโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วสิ่งอะไรใหญ่ทำใครรู้ใครเห็นดวงดาวบอกข้าเขาบอกทุกคนแล้วว่าสังคมเมียขึ้นบนเกาะนี้มันจะมีแต่หายนะและจิตร้ายทุกอย่างบ้างนี่แหละเขาเรียกกันหัวอย่างข้าไม่ได้ขัดขวางผู้หญิงคนนี้แต่ข้าต้องการให้ทุกคนชื่นชมในความยุติธรรมของจักรพรรดิสมุทรแต่สั่งตัดหัวผู้หญิงคนนี้ต้องตัดหัวอีโฉมด้วยอาจจะไม่ตัดหัวเขาแต่แล้วผู้หญิงคนนี้ไปให้ผลจากเกาะสลัดของข้าในวันพรุ่งนี้เพราะมันมาเองส่วนโฉมเนี่ยนะโอ้ยได้ป้อนออกมาข้าให้อยู่เอาละต่อไปนี้สนุกกันให้เต็มที่ไม่มีที่ข้างอ่ะให้ไปสนุกกับใครก็ผมก็กลับไปนอนไล่ไปเหลือเลยข้าไม่อยากให้อะไรจากไปเลยอะไรต้องการถ้าอะไรยังอยู่กฎหมายจะตามทางให้ทุกคนในเกาะนี้เดือดร้อนแต่ข้าไม่รักมาลอยข้าส่งมาลอยแล้วเราก็ไม่ได้พูดกันเก็บของเรียบร้อยแล้วว้ยนะโอ้ลูกมาลัยพ่อโอ้สวรรค์โปรดไม่พ่อเล่าตายพ่อกำลังจะออกทะเลปลาหาอยู่ทีเดียวขอบใจนะท่านนมขอบใจที่ช่วยชีวิตลูกฉันไว้เดี๋ยวฉันให้เงินรางวัลข้าต้องการสิ่งตอบแทนข้าต้องรับรางวัลจากพ่อมาลัย